นาวิกโยธินสหรัฐชุดรบชายฝั่งที่3กรมชายฝั่งนาวิกโยธินกองพลนาวิกโยธินที่3ดำเนินการฝึกรบการโจมตีขนาดกองร้อย Company Attacks ณพื้นที่ฝึกโพฮาคูโลอา Training Area 20 ตุลาคม 2023 ก่อนเข้าร่วมในการฝึกผสมรหัส JPMRC Joint Pacific Multinational Readiness Center ศูนย์ความพร้อมข้ามชาติแปซิฟิกตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม ถึง 9 พฤศจิกายน กองร้อยนาวิกโยธินชุดรบชายฝั่งที่ 3 กำลังดำเนินการขั้นสุดท้าย Final Phase ของการฝึกตามวงรอบของพวกเขาบนเกาะใหญ่ของฮาวาย Developing a culture of decentralized decision making การพัฒนาวัฒนธรรมการตัดสินใจแบบกระจายอำนาจตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 องค์กรทหารอเมริกันหลายแห่งได้พยายามจำลองทฤษฎี Avtrax Tactic โมเดลการฝึกและการศึกษาภาวะผู้นำแบบปรับตัวมุ่งเน้นไปที่ทักษะการแก้ปัญหาและการคิดอย่างมีวิจารณญาณอย่างไรก็ตามทั้งสองไม่ได้รับการจัดตั้งเป็นสถาบันกลางของทุกกำลังรบกระทรวงกลาโหมเป็นผู้บุกเบิกระบบบัญชาการและควบคุมร่วมทุกขอบข่ายเพื่อปรับปรุงการตัดสินใจในระดับล่างแต่แนวคิดนี้ยังคงเป็นระยะขั้นต้นนาวิกโยธินซึ่งมีชื่อเสียงในด้านความสามารถในการปรับตัวและให้ความสำคัญกับความเป็นผู้นำของนายทหารชั้นประทวน NCO Non-Commissioned Officer Leadership ได้เปิดตัว MCDP-7 Marine Corps Doctrinal Publications สิ่งตีพิมพ์หลักนิยมกองทัพนาวิกโยธินการเรียนรู้ซึ่งสรุปปรัชญาที่มีวิสัยทัศน์โดยที่จิตใจเป็นอาวุธที่เหนือกว่าเทคโนโลยีทุกรูปแบบแม้จะมีมาตรการเหล่านี้แต่การมุ่งเน้นโดยรวมในกองกำลังร่วมยังคงอยู่ที่การตัดสินใจแบบรวมศูนย์จิตวิญญาณที่แท้จริงของ Avtrax Tactic การทำความเข้าใจเจตนาความสัมพันธ์โดยธรรมชาติระหว่างผู้นำและความสมดุลอันละเอียดอ่อนระหว่างอำนาจและความรับผิดชอบถูกมองข้ามและไม่ได้ถูกจัดตั้งขึ้นในศูนย์ฝึกทหารและมหาวิทยาลัยของสหรัฐ Avtrax Tactic ปรัชญาแห่งศิลปะแห่งสงครามและความเป็นผู้นำในช่วงเปลี่ยนศตวรรษที่ 19 กองทัพเยอรมันได้พัฒนา Avtrax Tactic ซึ่งเป็นปรัชญาใหม่ในการทำสงครามมีเจตนาเพื่อเพิ่มความเร็วของการกระทำและการพัฒนานอกจากนี้ยังต้องรวมถึงการฝึกซ้อมร่วมหลายขอบข่ายใน C2 Command and Control ของสภาพแวดล้อมที่ถูกขัดขวางการท้าทายความสามารถและกระบวนการทดสอบภาวะวิกฤตยุทธภัณฑ์และบุคลากรของเราความฉลาดทางอารมณ์ต้องเป็นคุณลักษณะสำคัญของความเป็นผู้นำที่ช่วยให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีส่วนร่วมในการตัดสินใจและผลลัพธ์เราจำเป็นต้องปลูกฝังความสำคัญของการพัฒนาความสัมพันธ์ทางวิชาชีพที่ลึกซึ้งและสมบูรณ์ตลอดทั้งกำลังความสัมพันธ์ที่พัฒนาผ่านความยากลำบากที่มีร่วมกันการฝึกอบรมในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างเข้มงวดและในสถานที่ชมรมเช่นนายทหารและนายทหารชั้นประทวนซึ่งมีการแบ่งปันกลยุทธ์และบทเรียนชีวิตจากครูถึงนักเรียนสภาพแวดล้อมการดำเนินงานในอนาคตจะสร้างความต้องการใหม่ๆให้กับผู้นำทุกระดับผู้นำของเราจะต้องมีการฝึกอบรมการศึกษาและประสบการณ์เพื่อตอบสนองความต้องการเหล่านั้น General Joseph Francis Dunford Jr. ผู้บัญชาการนาวิกโยธินสหรัฐคนที่ 36 ราชาแห่งขอบข่ายสารข้อความขอบข่ายมนุษย์ถึงกองกำลังร่วมปี 2015 นักวิชาการแย้งว่าการตัดสินใจแบบกระจายอำนาจและการบังคับบัญชาภารกิจกำลังจะตายไปมีการโต้แย้งว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในด้านปัญญาประดิษฐ์คอมพิวเตอร์ควอนตัมและการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data จะเอาชนะความจำเป็นในการคิดเชิงวิพากษ์และการตัดสินใจของมนุษย์ในสนามรบผู้นำจะถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักรและการต่อสู้ส่วนใหญ่จะกระทำโดยแพลตฟอร์มไร้คนขับประวัติศาสตร์จะพิสูจน์ว่าพวกเขาคิดผิดประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนแปลงวิธีการต่อสู้ของสงครามแต่ไม่ใช่แก่นแท้ของสงครามนวัตกรรมเหล่านี้จะจัดอยู่ในประเภทนั้นด้วยสิ่งประดิษฐ์ของวันนี้และวันพรุ่งนี้จะสร้างกระบวนทัศน์ใหม่ในการทำสงครามซึ่งยังคงต้องใช้เหล่ากะลาสีทหารนาวิกโยธินหรือนักบินที่ใช้เทคโนโลยีในการตัดสินใจขณะนี้เรามีขอบข่ายทางทะเลอากาศพื้นดินไซเบอร์และอวกาศอย่างไรก็ตามขอบข่ายของมนุษย์นั้นอยู่เหนือสิ่งอื่นใด
สงครามในอนาคตจะเร็วขึ้นพลังทำลายร้ายแรงมากขึ้นและกระจายมากขึ้นกว่าที่เคยพบเห็นมาผู้นำทุกระดับจะดำเนินการตามสัญชาตญาณและเจตนาของผู้บังคับบัญชาในสภาพแวดล้อมของการสื่อสารที่ลดค่าต่ำลงการระบุตัวตนของข้าศึกที่ถูกอำพรางสายการส่งกำลังหรือสิ่งอุปกรณ์ที่ตึงเครียดและรูปขบวนที่กระจัดกระจายอย่างมากการเกิดขึ้นของอาวุธใหม่ที่มีพิสัยไกลและอัตราความร้ายแรงของพลังทำลายที่สำคัญจะต้องมีการควบคุมหน่วยส่วนหน้าในสภาพแวดล้อมนี้การตัดสินใจแบบกระจายอำนาจจะกลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและผู้นำหน่วยขนาดเล็กในระดับกองร้อยและหมู่จะต้องได้รับการดูแลอำนาจการปฏิบัติงานในระดับกองพลน้อยและสูงกว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าเพื่อช่วยเหลือผู้นำควรมีการสำรวจและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อปรับปรุงกระบวนการตัดสินใจเทคโนโลยีเช่นหน่วยงานโครงการวิจัยขั้นสูงด้านกลาโหม Deep Green ซึ่งเป็นระบบในการเข้าสู่กระบวนการตัดสินใจหรือการข่าวฝ่ายตรงข้ามแบบเรียลไทม์ซึ่งใช้การวิเคราะห์เชิงคาดการณ์และการจำลองเพื่อวิเคราะห์การกระทำของศัตรูควรได้รับการวิเคราะห์เพิ่มเติมเทคโนโลยีเกิดขึ้นใหม่อีกประการหนึ่งที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการตัดสินใจคือความคิดการวิเคราะห์และเชื่อมต่อซึ่งเป็นเครื่องมือค้นหาขนาดใหญ่สำหรับการวิเคราะห์ที่ดำเนินการโดยหน่วยงานลดจำนวนภัยคุกคามด้านกลาโหมเพื่อการทำงานร่วมกันและการตัดสินใจผู้ช่วยร่วมสำหรับปฏิบัติการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังซึ่งมีเจตนาเพื่อการวางแผนและการเปรียบเทียบการดำเนินการถือเป็นอีกระบบหนึ่งในกลุ่มระบบนี้ด้วยการถือกำเนิดของ Global Information Grid ศูนย์กลางในการควบคุมบังคับบัญชาใช้ในกิจกรรมทางทหารและรัฐบาลหรือศูนย์กลางการส่งคำสั่งศูนย์ปฏิบัติการระดับชาติห้องบัญชาการสงครามทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลเดียวกันได้ความรู้จะมีพลังก็ต่อเมื่อมีการแบ่งปันและการแบ่งปันข้อมูลจะต้องถูกมองว่าเป็นวิธีในการยกระดับการตัดสินใจระหว่างผู้ใต้บังคับบัญชา Auftrags Tactic แบบจำลองของเยอรมันให้ความสำคัญกับผู้บัญชาการทางยุทธวิธีเพื่อความยืดหยุ่นในการตัดสินใจที่จะส่งผลกระทบต่อเจตนาโดยรวมเทคโนโลยีไม่ควรมีการดำเนินงานการตัดสินใจแบบกระจายอำนาจเป็นวิธีเดียวที่จะควบคุมพลังรวมของกองกำลังร่วมที่ช่วยยกระดับพลังทำลายร้ายแรงและความอยู่รอดในสนามรบสมัยใหม่แนวคิดของ10 โทเชิงยุทธศาสตร์ยังคงใช้ได้และจำเป็นต้องได้รับการรื้อฟื้นใหม่ในเวลาเดียวกันเราต้องมุ่งเน้นการพัฒนาผู้นำอาวุโสของเราในการประยุกต์ใช้เชิงกลยุทธ์ของเครื่องมือทั้งหมดของอำนาจแห่งชาติการคิดเชิงวิพากษ์และศิลปะในการเปิดใช้งานการตัดสินใจแบบกระจายอำนาจโดยผู้ใต้บังคับบัญชาฉันไม่เสนอให้วางแผนการรณรงค์หรือการทับให้กับคุณแต่เพียงเพื่อวางงานที่พึงปรารถนาที่จะทำและปล่อยให้คุณมีอิสระในการดำเนินการในแบบของคุณเอง General พลเอกกรันต์กล่าวคำแนะนำต่อ General พลเอกเชอร์แมน 1864 มีงานเขียนมากมายเกี่ยวกับอนาคตของสงครามเรารู้ว่ามันจะเป็นแบบข้ามภูมิภาคหลายขอบข่ายและอเนกประสงค์เทคโนโลยีใหม่จะปรากฏตัวขึ้นเพื่อเปลี่ยนแปลงลักษณะของสงครามและชัยชนะจะตกเป็นของผู้ที่ควบคุมความวุ่นวายของสภาพแวดล้อม VUCA Volatile Uncertain Complex Ambiguous ความผันผวนไม่แน่นอนซับซ้อนคลุมเครือ โดยใช้ความเร็วและจังหวะเพื่อเพิ่มพลังโจมตีสนามรบในอนาคตจะต้องมีการตัดสินใจแบบกระจายอำนาจโดยมีอำนาจในการปฏิบัติงานที่ถูกผลักดันให้อยู่ในยศตำแหน่งระดับต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนและผันผวนนี้ NATO สามารถสร้างและรักษาความเป็นอันดับหนึ่งเชิงกลยุทธ์และการปฏิบัติงานเหนือศัตรูของเราผ่านการลงทุนในทุนมนุษย์ Human Capital เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ NATO จะต้องปฏิวัติวิธีคิดของเราจากคิดอะไรเป็นคิดอย่างไรการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงนี้จะต้องได้รับการจัดตั้งขึ้นเป็นสถาบันตั้งแต่เริ่มการฝึกจนถึงความก้าวหน้าของอาชีพการฝึกจะต้องเป็นเรื่องที่ท้าทายโดยกำหนดเงื่อนไขสำหรับประสบการณ์จริงที่ทุกขอบข่ายต้องแข่งขันกันจะต้องเน้นการทดสอบบุคลากรอุปกรณ์และกระบวนการของเราเพื่อให้มั่นใจถึงความพร้อมในการปฏิบัติงานและความยืดหยุ่นสิ่งที่พันธมิตรต้องการคือวัฒนธรรมใหม่ของ Auftrags Tactic ที่ซึ่งผู้บังคับบัญชาพัฒนาความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับผู้ใต้บังคับบัญชาวัฒนธรรมที่เจตนาของผู้บังคับบัญชาคือคำขวัญคติพจน์ในการปฏิบัติงานและที่ซึ่งวิธีการข
ของความสำเร็จของภารกิจตกเป็นของผู้ใต้บังคับบัญชาเราต้องส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเรารู้ว่าจะดำเนินการหากไม่มีคำสั่งเราต้องฝึกฝนให้คาดหวังถึงความคิดริเริ่มและสนับสนุนให้พวกเขาใช้ความเฉลียวฉลาดประสบการณ์และความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเพื่อให้มั่นใจว่าวิสัยทัศน์ของผู้บังคับบัญชากลายเป็นความจริง U.S. Marine Corps Video by Corporal Eric Huyn Marine Corps Gazette รัฐกิจจานุเบกษานาวิกโยธินสหรัฐกรกฎาคม 2021 เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์